บาๆหน่อยเพราะว่าไม่ใช่นั้นอาจจะไปรบกวนท่านอื่นที่มาร่วมงานในงานนี้ได้เราเลยขอตกลงกับทุกคนว่าวันนี้ถ้าชอบมากให้ตบมือแต่ว่าชอบแบบสุดชีวิตเลยปรบมือดังๆลดเลยคุณอยู่ทำไมคุณเดินไปสิไม่คือเป็นจังหวะที่ผมกำลังจะเดินไปใช่ไหมคุณก็มาแทรกอย่างเงี้ยว่าดิฉันอีกแล้วมาแล้วเดินเลยจ้าพามาส่งละโอเคอ่ะนั่งเลยนะจ๊ะก็เดินก่อนใดคุณขาทักทายแฟนๆซะหน่อยวันนี้ทำไมจ้าร้อนเหรอจ๊ะร้อนหรืออะไรเพราะเป็นไรมันตึงเสื้อมันตึงเดี๋ยวขอเขาจัดระเบียบแบบหนึ่งนะคะอย่าลืมถ้าชอบปรบมือทักทายแฟนๆหน่อยวันนี้มีแฟนๆแบบส่งบทเดือนเมษายนเยอะมากๆเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ฝากเรื่องส่งบทเดือนเมษายนนะครับให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะครับก็เป็นเรื่องที่สร้างจากอะไรกระดาษสร้างจากปากกานะครับก็เป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สร้างจากชีวิตจริงของผมเนี่ยว้าวจริงเลยเหรอเธอบอกให้แนะนำตัวโน้นแนะนำนิยายไปแล้วแนะนำตัวนิดนึงคุณหมอสวัสดีครับผมชื่อหมอราชบัณฑิตนะครับทุกคนจะรู้จักกันในนามโซโปะนะครับเฮ้ยไม่ใช่แต่เธอโยนอะไรไปมากงงสุดๆยังไม่ทันตั้งตัวคุณมาแนะนำตัวค่ะสวัสดีครับผมมาร์คศิวัตรครับเธอชอบมากเลยวันนี้ดูวิชาการสุดๆดูแบบเราไม่กรี๊ดกันเนาะเราแบบปรบมือกันน้องมารับบทเป็นเดือนเมษาเดือนเมษาเป็นฟิลแบบหนุ่มขี้เหงาหนุ่มแบบอยากหาคนแบบพาร์ทเนอร์มาร่วมห้องนี้ใช่ไหมใช่อะไรประมาณนั้นคือเมษาให้เมษาพูดหน่อยน้องเมย์พูดหน่อยคือผมทราบมาว่าพี่เขาเป็นนักเขียนเนี่ยที่บูใช่ไหมฮะที่เขาเป็นนักเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาสร้างมาจากคาแรคเตอร์เราทั้งสองคนคาแรคเตอร์ผมดูเป็นแบบอยากคนหาคนมานอนด้วยเป็นหมดที่เลยผมอยากรู้มากเลยครับได้ยังไงทุกคนคิดว่าไงไม่ใช่คือตอนที่ผมเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันตอนที่เรากำลังแต่งหน้ากันอยู่ในห้องเราก็นั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแล้วเขาพี่กวางก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้เขาเขียนมาจากชีวิตแกเลยนะแล้วผมก็นั่งอ่านเหมือนทรงโปรดจะเป็นคนที่มีทุกอย่างอะไรแล้วเป็นคนแล้วผมลองมาดูตัวเองจริงเหรอวะจริงเหรอวะมีครบแล้วแต่เรื่องอกหักอาจจะไม่จริงหรือจริงเป็นข่าวเท็จเป็นข่าวที่ถูกเต้าขึ้นมาเป็นวันนี้เรากลุ่มขึ้นมากลุ่มขึ้นมาเอาจริงๆคือเขาหยิบยกเอาคาแรคเตอร์เธอสองคนมาเขียนแต่ไม่ได้เอาชีวิตทั้งหมดมาเขียนฉะนั้นในนิยายเนี่ยเราก็จะได้เห็นความเป็นแบบพร้อมกับมามีใครได้อ่านจบแล้วบ้างอยากจะรู้จริงๆเราเห็นความเป็นพร้อมที่เป็นทรงโปรดไหมฮะเห็นเนาะใช่ไหมเรามาเป็นไงมาเป็นไงน้องเมย์มาเป็นน้องเมย์แบบยชอบร้องไห้ยตกว้าวซ่าไปเลยซึ่งสมัยครั้งแรกต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องคือเขาต้องการหาพาร์ทเนอร์ร่วมหอเนาะส่วนคุณอกหักแล้วก็มีเพื่อนสองคนนี้เขาจะมีเพื่อนอีกคู่หนึ่งซึ่งเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วอันนี้เราขอไม่ลงไปถึงว่าเขาคือใครแต่แฟนตรงนี้รู้หรือเปล่าอันไม่แน่ใจนะคะเพื่อนคนนี้ก็แนะนำให้คนนี้มาอยู่กับคนนี้เพื่อนคนนั้นก็แนะนำให้คนนั้นเปิดรับคนนี้เข้ามาอยู่ในหอใช่ไหมเสร็จแล้วก็วันแรกที่ได้เจอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรใช่จืดรสชาติจืดหรอรสชาติจืดก็เป็นฟิลแบบอันนี้สปอยนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านแต่คนที่อ่านแล้วก็จะเข้าใจเลยเนาะคือจริงๆในเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาก็เมากันทั้งคู่และก็ได้มาเจอกันในห้องถูกไหมคะแล้วยังไงก็จืดแล้วมันจืดก็ยังจืดทุกคนตอนนี้เดี๋ยวขึ้นเพลงแล้วนะจืดรสชาติจืดจริงๆการที่เราได้มารับบทเป็นทรงโปรดเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบแฟนเขาได้เขียนเราขึ้นมาเลย
ก็รู้สึกดีใจครับเหมือนด้วยความที่ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยผมจะเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วผมจะชอบอ่านหนังสืออะไรที่มันเกี่ยวกับอัศวินสมัยแต่ก่อนเคยนั่งอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับอัศวินแบบพวกเช่นอัศวินโตโกมหรือว่าอัศวินพวก13อัศวินอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยพอมาดูเท่มากเลยเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าความทรงจำหรือว่าความรู้สึกเก่าๆนั้นกลับมาแบบเอ้ยทำไมเรามีความทรงจำที่แบบได้เห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเราลงไปในหนังสือหรือว่าตัวเราที่มันอยู่ในคาแรคเตอร์ในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากครับ จริงๆตอนเราได้อ่านเรื่องนี้เรามีอะไรอยากจะโต้แย้งไหมจนถึงตอนจุดที่เราได้อ่านแล้วจนจบตรงนั้นเรามีอะไรอยากโต้แย้งว่า อันเนี้ยไม่ใช่พร้อมเลย จริงๆก็ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเลยครับอยากโต้แย้งทุกหน้าเลย โต้ทำไมเธอโต้ทำไมทุกหน้าเลยเหรอ เน้นเอหมดเลย เน้นเอะเลยว่าเอ๊ะมันใช่เราหรือเปล่า ใช่ อ๋ออย่างเช่นแบบรวยสุดๆมีทงทุกอย่างก็เอะนิดนึง เอเลยอันนี้เอเลยนะครับ มีแต่คุณก็มีทุกอย่างแล้ว ยังผมยังไม่มี ขาดอะไร ไม่ใช่สาวว่า ผมยังขาดอะไร ขาดอะไรเอาพูดกล้าพูดออกมาเลย ตอนนี้กล้าพูดออกมาเลย ไม่อยากถึงมาสปอยเกันไปสปอยเลยไปเดี๋ยวมันเหลิมเดี๋ยวมันเหลิม เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวมันเหลิม หมายถึงใครเลิมฝั่งโน้น ไม่สิ่งที่จะพูดไง โอเคอ่ะ คุณ ของมาร์คบ้างครับผม กับเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างที่เราได้รับบทนี้ที่เขาหยิบยกเอาคาแรคเตอร์เราไปเขียน จริงๆ ผมรู้สึกว่าผมแอบเขินครับ อืม เพราะว่าโดยส่วนตัวผมอะผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าเฮ้ยจะมีใครเอาตัวผมเนี่ยไปเขียนเป็นนิยาย เป็นลงเล่มขนาดนี้นะเนี่ยพอได้เห็นได้รู้ก็รู้สึกเอ้ยแอบเขินแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆครับที่บูฮะที่เป็นนักเขียนครับเอาพวกเราทั้งสองคนไปเขียนแล้วแบบว่าเรื่องมันแมสมากมันเป็นกระแสมากหลายๆคนรู้สึกชอบมากก็ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย คำถามเดียวกันเลย เรื่องคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยใช่ไหมฮะจริงผมว่าผมไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เธออยู่คนเดียวได้ไหม ได้ผมอยู่ได้สบายอยู่ แล้วถ้าอยู่กับพร้อมได้ไหม ก็ได้สบาย ก็ได้สบาย ได้สบายเหมือนกันอันนี้แบบมีคนตกมาชอบหรือว่าอยู่กับพร้อมหรือว่าอยู่กับสมมติตอนนี้เธอเป็นน้องมาร์กนะตอนนี้เป็นมาสิวัตรนะครับ ผม ถ้าให้มาสิวัตรเลือกพร้อมกับเลือกทรงโปรดเราจะเลือกใคร เลือกอยู่คนเดียว ไอ้ทรงโปรดมันรวยนะ แต่อยู่กับพี่กัดก้อนเกลือเด้อ เดี๋ยวกับพี่กินแต่ส้มตำกับไข่เจียวนะ เอาไงจะลองดูหรือเปล่า ทรงโปรดมันฟังเพลงอินเตอร์นะ อยู่กับพี่หมอลำเด้อ หมอลำนะ เอามา ถ้าผมเริ่มกับพี่พร้อมไปแล้ว ว้า เอ้า คือผมรู้สึกว่าผมอยากเติบโตไปพร้อมๆกัน เราต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขไปพร้อมๆกันใช่ครับ ใช่ปะ ใช่ครับ มาที่คุณพร้อมว่าคำถามเดียวกัน ถ้าคุณพร้อมมีโอกาสได้เลือกระหว่างเด็กชายสิวัตรคนนี้กับเดือนเมษาเราจะเลือกใคร ที่นี่ผมก็ต้องเป็นผมก็เลือกน้องวานไป เพราะอะไร ผมรู้สึกว่า มันดูเป็นคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยในชีวิต เวลาอยู่กับผมอะคือผมเป็นคนที่ชอบทำตัวแบบมีปัญหาตลอดเวลาไงแล้วถ้าผมว่าเราอยู่กับคนที่มีปัญหาด้วยอย่างเงี้ย มันจะแบบเอ้ยวุ่นวายไปหมด มันจะยุ่งเหยิง ใช่มันจะยุ่งเหยิงแล้วน้องเป็นคนที่ไปช้าๆตาตอนยอนอ่ะแล้วเขาจะไปแบบไม่มีภาระอะไรต้องดู ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตเขาเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับคนเนี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่มีปัญหาสบายใจ เป็นคนอะไรก็ได้ ใช่เป็นคนแบบ เนาะ ชิว แล้วจริงๆเคยมีปัญหาไหมเวลาอยู่ด้วยกันอะ ไม่มีนะครับ หรอ ไม่มีนะครับส่วนมากมีแต่กับผู้จัดการ ผู้จัดการบ้านไหนฝั่งไหนอะระหว่างคุณกวางน้อยกับคุณอันซ่า จริงๆ ต้องเป็นคนกวางน้อยอยู่ คุณกวางน้อยอยู่แล้ว มีปัญหาคุณกวางน้อย100% ใช่ครับ จริงๆคือชีวิตผมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับจะมีปัญหาก็ตรงเนี้ยแหละครับ กับคุณกวางน้อย เดียวเลย แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะไม่มีปัญหากับพร้อมแล้วไงเพราะว่าพร้อมก็จะเป็นคนแบบยุ่งเหยิงนิดนึง อ่า ได้ไหมล่ะ พี่พร้อมผมยอมได้ เฮ้ย ไม่มีในสคริปต์เดิมไม่มีในสคริปต์เดิมพูดอะไรกันอะ เอาเหรอ อ่ะ
ข้อต่อไปดีกว่าเราต้องมาล้วงลับให้มันมากกว่านี้ จริงๆจริงๆนิยายเรื่องของคน แต่มันยังไม่ถูกสร้างเป็นซีรีส์เนาะเชื่อว่าหลายๆคนอะอยากจะเอาตอนต้นๆก็ได้ เอาจริงจำไม่ค่อยได้เลย อุ้ยจำไม่ จำไม่ค่อยได้เลยจริง จำไม่ค่อยได้ ยิ่งตอนต้นๆนี่ยิ่งจำไม่ได้เลย ตอนต้นที่เจอกันคือจำไม่ได้ เราเลยไปตรงนั้นนิดนึงได้ไหมตอนที่โทรศัพท์หาเขาแบบว่า ผมต้องการพี่จังเลยอย่างเงี้ยได้ไหม แรงมาก แรงมากนี่คุณต้องการผมขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยนี่เล่นเรานี่เล่นเรา หมายถึงว่า เล่น ในเนี่ยในนิยา อ่าย ในนิยายของพูดแบบนั้น ใช่ ไม่เล่นเนอะ ไม่เล่น คือเราเก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าเผื่อว่าวันหนึ่งมันมีซีรีส์ขึ้นมาจริงๆแฟนๆก็จะได้แบบจินตนาการภาพที่เห็น เราดูให้หลอดดีกว่าเราดู อุ้ยถ่ายแล้วเหรอ ยัง พอพูด ยังไม่ถ่าย พอพูดไปเรื่อยเลย ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยตอนนี้ถูกไหม ไม่จริงๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเพิ่งเริ่มต้นกันขึ้นมาเนี่ยส่วนจริงๆอ่ะมันจะมีแพลนที่วางไว้ก็คือ อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันด้วยความที่ว่างานแต่ละคนก็ไม่ตรงกันด้วย แล้วก็มีงานที่เราวางไว้อยู่แล้วด้วย แล้วก็มันก็เลยทำให้เกิดการแบบเอ้ยเรื่องเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต มากๆเลยยอดซื้อบัตรถล่มทลายยอดอ่าน ใช่ ถล่มทลาย ใช่ อาจจะเกิดขึ้นใน5 3 2 นี่ก็ ไม่ใช่นี่ก็เร็วเกิน อันนี้ก็เร็วไป นี่ก็เร็วเกินนี่ก็เร็วเกินเนาะอ่ะย้อนไปดีกว่าจริง ๆเขาทั้งสองคนเนี่ยแฟนๆอาจจะรู้แล้วว่าเขารู้จักกันได้ยังไง แต่อยากจะให้เขาเล่าโมเมนต์ตอนนั้นให้ฟังหน่อย ย้อนไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อน คุณจำได้ไหม ตอนนั้นผมยังเป็นไข่อยู่เลยนะเขาจริง อ่า ใช่เราไม่เห็นไม่ได้สังเกตใครเลย อืม คือเราจำได้แค่ว่าเราไปงานแล้วก็ยืนอยู่กับเพื่อนๆในค่ายใช่ในตอนนั้นนะครับก็ไม่เห็นเขา อืม ก็เลยไม่มีโมเมนต์อะไรเลย จำอะไรไม่ได้นะตอนนั้น สมองเบลอไง เฮ้ยสมองเบลอไปเลยแกสมองตายแบบมัน เนี่ย อะไรวะ แต่คนเนี้ยเขาจำได้เยอะ งั้นเราต้องถาม เขา คุณสิวัตรบ้าง เขามาเล่าให้ผมฟังทีหลัง พี่ครับ วันนั้นคุณ จะ สิ โย วัตร นอะไรปรึกษาหน่อย ครับ ว่าวันนั้นเป็นไงคุณสิวัตรได้จำโมเมนต์ไหนได้บ้างครับคุณพอและส คุณ ถาน จ ที่ ริงๆวันนั้นผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันพอมันเรื่องมันผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ย อ่า ใช่แต่ผมจำได้แค่ว่าผมก็เข้าไปงานอีเวนต์ไปทำกิจกรรม อืม นะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟน อ่า ๆแค่นั้นเลย เหมือนช่วง ค่ะ เหมือนช่วงเวลานั้นทุกศิลปินจะเร่งรีบกันด้วย อ๋อ เหมือนกับเขาต้องไปทำอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่มีเวลาที่มาสังเกต อ๋อ หรือว่ามาดูอะไรขนาดนั้น แต่ก็เป็นความบังเอิญนะครับที่ยืนอยู่ข้างกัน เราต่างเป็นแบบโฟกราวและแบ็กกราวของกันและกันในวันนั้น ใช่ ตอนแรกที่เราเห็นรูปที่เขาจับมาเนอะแล้วเขาก็แบบว่าอุ๊ยแบบน่ารักจังเลยผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงตอนนั้น ตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าเหมือนเป็นโฟกัสผีตัวทั้งตัวหนึงอยู่ในรูปใครสักคน ใจร้ายมากว่าตัวเองถูกไหม ใช่ใช่คือเป็นรูป อ่า คือเป็นรูปน้องเขานะ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมแบบก็ถ่ายน้องเขาไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมันมาชัดที่เรา อุ๊ย อะไรอย่างเงี้ย เรามันของจริง ผีเหรอ ไม่ใช่เรามันเป็นแบบเป็นแบบหน้าตาเราคมชัดเกินหรือเปล่าเขาเลยโฟกัสที่เรา คือเราวันนั้นอยากจะถามคนที่ถ่ายเหมือนกัน รูปนั้นนะคือผมอยากจะถามว่า คุณตั้งใจถ่ายให้ข้างหลังชัดหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่ากล้องมันแบบโฟกัสอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้แฟนคลับท่านนั้นก็นั่งอยู่ในงานด้วย ใช่ครับ คนที่ถ่ายรูปนั้น ใช่เหรอ นั่งอยู่นี่ไง พี่อ่านเหรอ พี่อ่านเป็นคนถ่ายเหรอคะวันนั้นพี่อ่านเป็นคนสร้างเรื่องเนอะถูกต้องไหมจริงๆวันนั้นใครถ่ายจำได้ไหมหรือใครเป็นคนเห็นภาพนั้นจำได้ไหมไม่มี ใช่ผมจนทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าคนที่ถ่ายรูปนั้น เอาจริงๆคือพวกเราสองคนต้องขอบคุณพี่คนนั้นด้วยนะเพราะที่ ใช่ แบบว่า คือมันมาจากรูป มาจากรูปของพี่คนนั้นคนเดียวเลย เอางี้ ใช่ คุณพี่ท่านนั้น ถ้าอยู่ตรงนี้รบกวนแสดงตัวนิดนึงเดี๋ยวเรามีของรางวัลจะมอบให้ แต่ว่าถ้าไม่อยู่ตรงนี้ คุณพี่ตอนนี้เขาเทรนกันอยู่ ฝากคุณพี่เข้าไปบอกว่ารูปดิฉันเองจ้าอย่างเงี้ยแล้วถ่ายรูปจากกล้องนั้นเอามาลงมาเลย ใช่ ว่ามันเป็นรูปจากเรา ไม่จริงๆผมอยากขอบคุณเขามากจริง เนาะ จากรูปที่ มันทำให้เกิด โม
พอมากขึ้น ใช่ ไหมอ่ะเรามาถามกันดีกว่าจริงๆพอได้อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆเนี่ยความประทับใจที่เรามีในกัน เรารู้สึกว่าน้องมาเป็นคนยังไง ผมเหรอ ใช่จ้ะ ทำไมไม่ถามอ่ะ งั้นน้องมาจ๋าน้องมาเล่าความประทับใจที่มีต่อพี่พร้อมหน่อยจ้าคือจริงๆผมพูดความประทับใจไปหลายที่แล้วคือพี่พร้อมเขาจะเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะเป็นคนที่เรียกว่ามีสีสันในชีวิตเยอะอย่างวันเนี้ยสดๆร้อนๆเลยยังนั่งแต่งหน้าทำผมอยู่เลยก็จะแบบเดินมาจ้องมาแจ๊ะเดินมาพูดคุยแล้วกลับไปนอนที่เตียงแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดใหม่อะไรเงี้ยแค่กับเราคนเดียวเลย ใช่ กับพี่กวางน้อยทำไมไม่ทำนะกับพี่กวางน้อยทำไม อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อันซ่าจังทำไม เมื่อเช้าไม่ อ่านสาจังอยู่คนละห้อง อันซ่าจังอยู่แล้วอ๋อ แต่ว่าแบบจะเป็นคนที่แบบชอบมีอะไรให้ผมมาดูอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย ยังไง ก็เป็นฟีลแบบคือด้วยความที่ว่าเราไม่อยากให้ห้องมันเงียบเลยคือจริงๆมันจะมีเมคอัพมีแฮร์สไตล์มีที่คอสตูมนี่แหละเราก็อยากให้แบบทุกคนได้พูดคุยหาเรื่องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอพี่เขาบ่อยเราก็แค่แบบอยากจะรู้จักเขามากขึ้นอยากมีเวลากับพี่เขาหรือว่ากับทุกคนรอบๆตัวมากขึ้นเราก็เลยชวนเขาคุย ชวนเขาคุยคือชวนช่างหน้าช่างผมหรือชวนน้องมา ก็ทุกคนที่ ส่วนทุกคนเนี่ยโอเคฉะนั้นเท่ากันถูกไหมเป็นคนน่ารักแบบนี้เอนเตอร์เทนชาวบ้านชาวช่องเขาได้ส่วนตัวพี่พร้อมล่ะสรุปว่าพี่พร้อมทำใจอะไรกับมาว่าจะคิดได้ออกยัง คือสิ่งที่ผมก็รู้สึกว่าน่าประทับใจอีกอย่างคือเวลาที่ก็ได้ความที่ว่าผมเป็นคนที่ alert หรือว่าที่ยุ่งเยอะตลอดเวลานะครับบางอย่างต้องใช้แบบความเรียบง่าย ความชิลหรือว่าสิ่งที่มันนิ่งๆเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยแล้วผมก็จะแก้ปัญหาไม่ได้เพราะผมจะเป็นคนที่เกิดตลอดผมจะปัญหาเขาอย่างตลอดเลยหรอไม่ยุ่งเหยิงผมก็เลยจะชอบแบบไปปรึกษาเขาแล้วเขาก็จะตอบได้ตลอดเวลาในสิ่งที่ผมต้องการ สมมติว่าเรามาถึงแบบร้อนๆเลยโมโหเลย เข้าไปปึ้งปั๊บแล้วมาจะพูดอะไรกับเรา ส่งมาครูกัน ส่งก็ถึงพรีเซนเตอร์เข้าอีกแล้วคุณครูสนับสนุนด้วย เคยดูโฆษณา ดูโฆษณาร้อนๆเลยร้อนไปปุ๊บนิ่งเลยต้องมันทำเลย เสียงนี้เลยเสียงเลย ฉันก็เอ็นดูแฟนคลับเหมือนกันที่เขากินไม่ได้จับเนี่ยขอโทษด้วยนะคะทุกคนเราอาจจะไม่บิดกันใน X นะที่จะ X นะคะเพราะว่าตัวนี้เราอาจจะกรี๊ดดังขนาดนั้นไม่ได้นะคะถามถึงนิยายดีกว่าเอาจริงๆนิยายเนี่ยเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบย้ายมาอยู่ในหอใช่ไหมถ้าสมมติวันหนึ่งสมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมติเลยนะสมมติวันหนึ่งคุณพร้อมแล้วคุณมาก็มาอยู่หอเดียวกันอยู่คอนโดเดียวกันสิ่งที่คุณจะทำคืออะไรอย่างแรกเลย น่าจะบอกให้มันล้างเท้าก่อน อะไรมาไม่ชอบล้างเท้าหรอ ไม่เขาจะเป็นคนที่ชอบเดินไปเดินมาทั่วห้องเขาจะหามุมนั่งหามุมนอนผมก็แบบก่อนจะทำอะไรก็ล้างเท้าก่อนแล้วกัน เพื่อความสะอาดได้ไหมคุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกถ้าสมมติว่าเรารู้
พี่จะขยันขนาดนั้น แต่ว่าสลับ เอาเผื่อขยันไงที่ประเภทแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นเลยมันขยันเกิน ใช่แต่อย่าทำอย่างนั้นเลยมันเปลือง เออ